จะไปตรงไหนจุดเทรน เมื่อกี้ไม่เห็น so sorry จับราวบันไดเลื่อนด้วยค่ะนี่โชว์ตรงเลย ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า MRT เป็นสถานีสุขุมวิทนะครับเชื่อมต่อกับ BTS อโศกเราจะไปคลองเตยกันครับไปตอนนี้เราถึงสถานีคลองเตยแล้วครับตอนนี้เราออกจาก MRT แล้วนะครับบ๊ายบาย